จากม้วนกระดาษที่ถูกภูเขาไฟเผาจนเป็นถ่านสู่กลไกดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนราวกับหลุดมาจากโลกอนาคตคอนกรีตที่ยืนหยัดท้าทายการเวลานับพันปีไปจนถึงระบบชลประทานใต้ดินที่ทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ปริศนาเหล่านี้เคยท้าทายนักวิทยาศาสตร์มาอย่างยาวนานจนกระทั่งเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้เปิดประตูสู่ความลับในอดีตเผยให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเรานั้นชาญฉลาดเกินกว่าที่เราเคยคิดชวนให้เราตั้งคำถามว่าหากบรรพบุรุษของเราฉลาดถึงเพียงนี้อะไรอีกบ้างที่พวกเขาทำได้แต่เรายังไม่ค้นพบดังนั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วปริศนาทางโบราณคดีที่เราค้นพบและหาคำตอบได้แล้วนั้นจะมีอะไรกันบ้างครับทุกเรื่องราวที่อับดุลไททูบสรุปมาเล่าให้ฟังต้องมีตัวช่วยสำหรับสมองอย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 เสมอครับเพราะรายงานวิจัยชี้ว่าใน1วันมนุษย์ควรได้รับ EPA และ DHA รวมกันอย่างน้อย 250-500 มิลลิกรัมหากใครที่ได้รับโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอผมมีทางเลือกที่สะดวกและสามารถทานได้ทุกวันอย่างน้ำมันปลาโอเมก้า 3 Norway Daily จาก Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdul หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ม้วนกระดาษเฮอร์คิวลาเนียม AI กับการถอดรหัสอักษรโบราณการระเบิดของภูเขาไฟวิสูเวียสในปีค.ศ. 79ไม่เพียงทำลายเมืองปอมเปอีแต่ยังได้ทำลายม้วนกระดาษโบราณจำนวน 1,100 ม้วนที่เมืองเฮอร์คิวลาเนียมจนกลายเป็นเท่าฐานสีดำยาวนานกว่า 2,000 ปีที่ม้วนกระดาษเหล่านี้เก็บความลับไว้จนกระทั่งในปี 2023 ลุค แฟริเตอร์และทีมนักศึกษาวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยเนบราสกาได้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับเทคโนโลยีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ประสบความสำเร็จในการถอดรหัสคำแรกจากม้วนกระดาษนี้โดยคำแรกที่ถูกถอดรหัสได้คือพอร์ฟิรัสในภาษากรีกโบราณซึ่งแปลว่าสีม่วง 2. กลไกแอนติคิเทราคอมพิวเตอร์โบราณอายุ 2,000 ปีในปี 1901 นักประดาน้ำค้นพบซากเรือกรีกโบราณพร้อมกับกลไกที่ซับซ้อนชิ้นหนึ่งซึ่งต่อมาก็ถูกเรียกว่ากลไกแอนติคิเทราซึ่งเครื่องจักรกลโบราณที่ขับเคลื่อนด้วยมือนี้รวมเอาเครื่องคำนวณดาราศาสตร์ปฏิทินระบบติดตามจันทร์เสี้ยวและระบบคำนวณสุริยุปราคาเข้าไว้ด้วยกันนับเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินกว่าจะเข้าใจได้ในยุคที่ค้นพบล่าสุดทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนได้ใช้เทคโนโลยีการจำลองภาพ3มิติสร้างแบบจำลองและทดสอบกลไกนี้พวกเขาพบว่ากลไกแอนติคิเทราใช้วงแหวนที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆแสดงการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ต่างๆซึ่งเป็นวิธีที่ฉลาดกว่าการใช้เฟืองในการจำลองการเคลื่อนที่ของดวงดาวเนื่องจากชาวกรีกโบราณเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนอกจากนี้ยังมีตัวชี้2ปลายที่เรียกว่ามือมังกรซึ่งใช้ในการทำนายสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้อีกด้วย 3. คอนกรีตโรมันความลับของวัสดุพันปีโคลอสเซียมและท่อส่งน้ำโรมันยังคงตั้งตระหง่านท้าทายการเวลามานานนับพันปีในขณะที่อาคารคอนกรีตสมัยใหม่มีอายุการใช้งานเพียงไม่กี่สิบปีความลับนี้ได้ถูกเปิดเผยในเดือนมกราคมปี 2023 เมื่อนักวิจัยใช้กล้องจุลทรรศน์ตรวจสอบตัวอย่างคอนกรีตจากแหล่งโบราณคดีพรีเวอร์นัมใกล้กรุงโรมพวกเขาพบว่าชาวโรมันเสริมความแข็งแรงของคอนกรีตด้วยก้อนปูนขาวผ่านกระบวนการที่เรียกกันว่าการผสมร้อนเทคนิคพิเศษนี้ทำให้แคลเซียมในคอนกรีตสามารถเติมเต็มรอยแตกร้าวได้เองเปรียบเสมือนกลไกการเยียวยาตัวเองซึ่งเป็นความลับที่ทำให้โครงสร้างโรมันยืนหยัดมาได้จนถึงปัจจุบันนักวิจัยกำลังพยายามพัฒนาสูตรคอนกรีตแบบโรมันให้สามารถใช้งานได้ในเชิงพาณิชย์เพื่อให้ผู้ก่อสร้างสมัยใหม่สามารถสร้างอาคารที่ทนทานเทียบเท่ากับสิ่งก่อสร้างในอดีต 4. ระบบชลประทานพูคิออสนวัตกรรมใต้ดินของชาวนัสกาอารยธรรมนัสกาที่เคยรุ่งเรืองระหว่างปี 500 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลได้สร้างระบบชลประทานใต้ดินที่ซับซ้อนและยังคงทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ระบบนี้มีช่องเปิดเป็นรูปก้นหอยที่เรียกกันว่าพูคิออสซึ่งไม่มีใครเข้าใจจุดประสงค์ของการออกแบบที่แปลกตานี้จนกระทั่งโรซาลาซาโปนาราและทีมนักวิจัยจากสถาบันวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมในอิตาลีได้ใช้การสังเกตการผ่านดาวเทียมศึกษาระบบนี้พวกเขาค้นพบว่าอุโมงค์รูปก้นหอยเหล่านี้ทำหน้าที่รวบรวมลมและส่งไปตามคลองใต้ดินทำให้น้ำถูกผลักดันไปยังจุดที่ต้องการ
ระบบนี้สามารถจัดส่งน้ำสำหรับการเกษตรการชลประทานและการใช้ในครัวเรือนได้ตลอดทั้งปีแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาที่ล้ำสมัยของชาวนัสกาในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่แห้งแล้ง 5. ปริศนาลายมือสั่นการวินิจฉัยโรคข้ามเวลาในศตวรรษที่ 13 มีนักคัดลอกคัมภีร์ผู้หนึ่งที่เชื่อว่าเป็นพระในวิหารวูสเตอร์แต่เนื่องจากไม่มีบันทึกตัวตนที่แน่ชัดเขาจึงถูกเรียกว่ามือสั่นแห่งวูสเตอร์ตามลักษณะลายมือที่สั่นเทาเป็นเอกลักษณ์ปริศนานี้ได้รับการไขเมื่อดรเดโบราทรอปนักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยยอร์กร่วมมือกับดรเจนอันตี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทจากโรงพยาบาลลีสต์จากการศึกษาลายมือที่สั่นเทานี้พวกเขาสรุปว่านักคัดลอกคัมภีร์ผู้นี้น่าจะป่วยเป็นโรคสั่นแบบธรรมดาซึ่งเป็นภาวะเรื้อรังที่จะเห็นได้ชัดเมื่อผู้ป่วยต้องรักษาท่าทางเขียนหนังสือหรือใช้มือทำงานและอาการจะแย่ลงเรื่อยๆตามเวลาการค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าโรคภัยแค่เจ็บบางอย่างนั้นอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน 6. น้ำหอมโรมันโบราณกลิ่นอายแห่งประวัติศาสตร์มนุษย์ใช้น้ำหอมมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณและทั้งกรีกและโรมันก็ผลิตน้ำหอมในระดับอุตสาหกรรมโดยชาวโรมันใช้น้ำหอมทั้งในชีวิตประจำวันและพิธีกรรมรวมถึงการอาบน้ำหอมให้กับศพแม้จะมีการค้นพบภาชนะบรรจุน้ำหอมจำนวนมากแต่ว่าส่วนใหญ่เหลือเพียงภาชนะเปล่าหรือสารที่ใช้เป็นส่วนผสมจนกระทั่งการบูรณะในจังหวัดเซบียาประเทศสเปนนำไปสู่การค้นพบขวดแก้วผลึกที่ยังคงมีน้ำหอมโบราณบรรจุอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอร์โดบาและพิพิธภัณฑ์เมืองคาร์มอนได้วิเคราะห์น้ำหอมที่มีลักษณะเป็นของแข็งนี้พบว่าประกอบไปด้วยไฮโดรคาร์บอนเซสควิเทอร์ฟีนสารที่พบในพืชและแมลงและไขมันจากพืชโดยน่าจะมีกลิ่นของดอกแพชซูลี่ซึ่งเป็นกลิ่นผสมผสานระหว่างความเป็นดินไม้ความหอมหวานและกลิ่นมัสการค้นพบนี้ทำให้เราได้สัมผัสกับกลิ่นอายของชีวิตชาวโรมันเมื่อ 2,000 ปีก่อน 7. ปฏิทินมายาการค้นพบรอบเวลา 45 ปีปฏิทินมายาที่ใช้รอบเวลา 819 วันเคยเป็นปริศนาที่ไม่มีใครไขได้แม้จะทราบว่าปฏิทินนี้เชื่อมโยงกับการโคจรของดาวเคราะห์และรอบซินโนดิกซึ่งเป็นเวลาที่ดาวเคราะห์ต่างๆใช้ในการโคจรครบรอบและกลับมายังจุดเริ่มต้นเมื่อมองจากโลกแต่ดูเหมือนว่าการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์เหล่านี้ไม่สอดคล้องกับรอบเวลา 819 วันเนื่องจากดาวแต่ละดวงมีรอบการโคจรที่แตกต่างกันจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าช่วงเวลาที่ถูกต้องในการตีความปฏิทินนี้คือ 16,380 วันหรือประมาณ 45 ปีไม่ใช่ 819 วันตามที่เคยเข้าใจมาก่อนจอห์น เอช ลินเดนและวิกตอเรีย อาร์บริกเกอร์นักมนุษยวิทยาและนักภาษาศาสตร์อธิบายว่านักดาราศาสตร์ชาวมายาไม่ได้จำกัดการคำนวณไว้ที่ดวงดาวใดดวงหนึ่งแต่ออกแบบระบบปฏิทินที่สามารถทำนายรอบซินโนดิกของดาวเคราะห์ที่มองเห็นได้ทั้งหมด 8. เมืองอูบาเมืองที่หายไปในทะเลทรายในปี 1980 นิโคลัส แคลมป์นักวรรณคดีสมัครเล่นได้ขอให้องค์การนาซาใช้เรดาร์จากกระสวยอวกาศ Challenger ในการค้นหาร่องรอยของเมืองอูบาที่สาบสูญและผลของการค้นหาพบซากเมืองในประเทศโอมานที่มีกำแพงและหอคอยล้อมรอบแต่ถูกหลุมยุบดินกลืนหายไปแคลมป์สรุปว่าสถานที่ที่ค้นพบนี้ตรงกับลักษณะที่ถูกกล่าวถึงในตำนานโบราณและในคัมภีร์กุรอานทั้งหอคอยสูงหลุมยุบที่อาจจะเป็นบ่อน้ำวาบ้าและฐานหินปูนที่พังทลายซึ่งทำให้เมืองแยกออกเป็น2 ส่วนและจมหายไปในทะเลทรายอย่างไรก็ตามแคลมป์และทีมเชื่อว่าอูบาน่าจะเป็นป้อมปราการที่พ่อค้ากำยานใช้เป็นจุดพักคาราวานอูฐมากกว่าจะเป็นเมืองขนาดใหญ่ตามที่ปรากฏในตำนาน 9. รูปปั้นที่เป็นไปไม่ได้แห่งอียิปต์ประติมากรรมอียิปต์ชิ้นหนึ่งได้ท้าทายความเชื่อทางประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานเมื่อแสดงให้เห็นภาพฟาโรห์องค์เล็กๆนั่งอยู่บนตักของบุคคลที่กำลังคุกเข่าซึ่งขัดกับความเชื่อที่ว่าไม่เคยมีการแสดงภาพฟาโรห์คู่กับบุคคลที่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์มาก่อนมาร์กาเร็ต เมดแลนด์พันธลักษณ์หลักแห่งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสกอตแลนด์ได้ศึกษาบันทึกและพบว่าประติมากรรมนี้ถูกขุดพบที่เดียเอลเมดินาใกล้หุบเขากษัตริย์ในช่วงทศวรรษที่ 1850 จากการศึกษาพบว่าชาวเดียเอลเมดินาเป็นช่างฝีมือที่รับผิดชอบการสร้างสุสานของฟาโรห์และพวกเขาได้รับสิทธิพิเศษในการสร้างภาพฟาโรห์ในลักษณะที่ผู้อื่นไม่ได้รับอนุญาตเมดแลนด์เชื่อว่าฟาโรห์ในภาพคือรามเสสที่ 2
และบุคคลที่คุกเข่าคือรามโมสอาลักษ์อาวุโสที่กลายมาเป็นผู้นำของชาวเดียเอลเมดินาการค้นพบนี้ทำให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างชนชั้นในสังคมอียิปต์โบราณได้ดียิ่งขึ้น 10. หวีคานาไนต์ประโยคแรกของภาษาโบราณการค้นพบที่แสนจะธรรมดาแต่ทรงคุณค่าเกิดขึ้นในปี 2022 เมื่อนักโบราณคดีสังเกตเห็นตัวอักษร 17 ตัวที่ประกอบเป็น 7 คำบนหวีโบราณหลังจากการขุดค้นร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยฮีบรูแห่งเยรูซาเล็มและมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแอดเวนทิสต์ศาสตราจารย์โยเซฟกาฟินเคลระบุว่านี่คือประโยคแรกที่เคยพบในภาษาคานาไนต์ในอิสราเอลซึ่งช่วยเปิดเผยเรื่องราวของชาวคานาไนต์ที่ถูกกล่าวถึงในพันธสัญญาเก่าและบันทึกทางประวัติศาสตร์ข้อความที่จารึกบนหวีอ่านว่าขอให้งานชิ้นนี้กำจัดเหาในผมและหนวดเคราแสดงให้เห็นว่าอักษรถูกใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อ 3,700 ปีก่อนการค้นพบนี้เผยให้เห็นว่าการเขียนได้แพร่หลายในสังคมโบราณมากกว่าที่เคยเข้าใจและดูเหมือนว่าปัญหาในชีวิตประจำวันของมนุษย์ในอดีตไม่ต่างจากปัจจุบันมากนัก